สวัสดีครับผมโยลิสบายโยนะวันนี้เราจะพาไปช่างเกี้ยนนะไปดูพญาเสือโคร่งของจังหวัดเชียงใหม่แล้วเราวันนี้เราจะไปกับมอเตอร์ไซค์เราจะเช่ารถเนาะเอาคันนี้อันนี้เราขึ้นดอยเดี๋ยวจะรอเราขึ้นดอยกันโอเคเราไปวิ่งกันไปกันเลยเป็นจุดชมวิวที่เห็นดอยปุยข้างล่างเนี่ยฮะเดี๋ยวเราจะไปซื้อข้าวซอยเดี๋ยวเราจะไปหาข้าวซอยถ้าไม่ต้องกินเพราะเดี๋ยวไปรับปากกับแม่จะพาไปกินส้มตำข้าวหรอเราไปซื้อข้าวซอยกับพาไปกินตอนเย็นเพราะว่าป๊าหิวก็เดี๋ยวไปกินข้าวก็หิวแล้วก็กินก่อนก็ได้กว่าจะแม่มาก็กี่โมงครึ่ง21 โมงโอเคเส้นทางมันจะแคบมากต้องใช้แต่ตลอดเส้นทางสวยอากาศเย็นสบาย16%แล้วอ่ะอะไรแบตเดี๋ยวก็ไปชาร์จหมดไม่เป็นไรก็ถ่ายแน่อยากถ่ายเห็นทางมันนี่นะครับทางมันแคบจริงถ้ามารถยนต์นี่ต้องระวังนิดหน่อยถ้าคนขับไม่ชินก็ให้เช่ามอไซค์หรือไม่ก็นั่งรถแดงมานะฮะมันจะมีรถแดงอยู่ข้างหน้าข้างล่างนะฮะเส้นเนี่ยฮะอันนี้เป็นรถนำเที่ยวเขาคนเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวต้องลองติดต่อดีรู้สึกคนไม่กี่บาท
วลงมาถ่ายมันได้หลายๆมุมไงลานกลางเต็นท์โอ้โหไปทางไหนวะเนี่ยน้อยไปตรงลานกลางเต็นท์สวยจริงๆอ๋อตรงนี้ใช่ไหมลานกลางเต็นท์ที่ไอ้ที่มันมาเนี่ยค่ะนะครับมาถึงแล้วลานกลางเต็นท์ของดอยปุยนี่นะครับลานกลางเต็นท์ของดอยปุยนี่นะครับมีอาหารกาแฟมัมนี่สวยๆนี่เป็นดอกอะไรไม่รู้ครับนี่นะโอเคเราลงไปดูข้างล่างหน่อยดีกว่าอ๋อราคาเต็นท์รู้สึกไม่แพงนะครับที่นี่ครับ